ดแล้วก็ลงมาที่ทะเลน้อยนะคะนี่ทะเลน้อยของเราเดี๋ยวเราจะพาเดินชมรอบๆนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะอยู่ดีๆนะฮะ ตอนนี้อาจจะประมาณ มันแบ่งเขตด้วย เย็นระบายว่า